ต่อมา CIF เนี่ยก็คือ Cost Freight and Insurance ก็คือเราต้องจ่ายทุกอย่างในเรื่องของเฟรดเนี่ยก็คือการส่งไปต่างๆเอกสารอะไรต่างๆผมลืมบอก FOB เนี่ยเราต้องทำเอกสารส่งออกให้เขาด้วยซึ่งค่าใช้จ่ายก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทต่อหนึ่งล็อตเนาะก็ไม่ได้แพงมากเราก็ยังพอรับได้แต่อย่าง Cost Freight and Insurance เนี่ยเราจะต้องเชี่ยวชาญมากๆเลยในประเทศนั้นเพราะว่าเราอะต้องคิดทั้งหมดเลยว่าเราส่งของไปเป็นเงินเท่าไหร่เอามาคิดรวมกับในคอสของที่เราจะขายเขาทุกอย่างเราต้องรับผิดชอบหมดไม่ว่าจะเป็นของเสียบนเรือหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราต้องเป็นคนรับผิดชอบหมดความรับผิดชอบเราจะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อไปถึงพอร์ตนู้นแล้วฮะเรือจอดที่พอร์ตยังไม่ได้เอาลงนะแค่เรือจอดที่พอร์ตฮะนี่คือความรับผิดชอบของ CIF ที่เราถ้าเลือกเทอมนี้นะฮะนี่ก็จะเป็นอินโคเทอมหลักๆที่ผมใช้อันนี้ผมได้ใช้จริงทั้งหมดก็เลยเอามาพูดให้ฟังกันได้ก็ควรศึกษากันไว้อินโคเทอมทั้งหมดจะมี10 กว่าอันแต่ถ้าต้องพูดทั้งหมดเนี่ยก็คงต้องจบพรุ่งนี้แหละฮะผมว่าต่อมาฮะก็จะมีที่สำคัญก็จะเป็นวิธีการจ่ายเงินหลายคนอาจจะสงสัยว่าเวลาเราไปขายต่างประเทศเราจะจ่ายเงินกันยังไงเนาะในประเทศเราก็มีการเปิดเครดิตมีการจ่ายเงินล่วงหน้าอะไรต่างๆเหมือนกันฮะของเราดูได้ฮะอันนี้จะเป็นฝั่งของลูกค้าอันนี้ฝั่งของเรา Exporter นี่จะเป็นฝั่งเราสีเขียวที่สุดสำหรับฝั่งเราปลอดภัยที่สุดเนี่ยก็คือ Advance Payment คืออะไรลูกค้าติดต่อซื้อสินค้ากับเราดีลจบแล้วก็จะขึ้นอยู่กับเทอมว่าโอเคเขาต้องจ่ายเงินล่วงหน้าก่อน3 วัน 7 วันเราถึงจะส่งของไปให้อันนี้พอเราส่งเสร็จปั๊บเอกสารเราต้องส่งให้เขาดูว่าโอเคเราส่งแล้วนะแต่เขาจ่ายเงินมาล่วงหน้าแล้วเราก็เลยไม่ต้องคิดถึงถ้าเราจะเป็นคนขี้โกงเราก็เชิดเขาเลยก็ได้เหมือนกันโดยไม่มีความผิดอะไรเลยอาจจะมีการฟ้องกันนิดหน่อยแต่ก็ยากฮะข้ามประเทศแต่เราก็จะเสียลูกค้ารายนั้นไปเลยต่อมาเนี่ยที่จะเป็นเทอมที่เขาใช้สำหรับลูกค้าใหม่ๆก็คือ LC หรือ Letter of Credit นั่นเองเป็นเทอมที่เขาเป็นวิธีจ่ายเงินที่ลูกค้าใหม่ๆจะทำกันนะฮะการทำธุรกิจสมมติเพิ่งรู้จักกันเพิ่งค้าขายกัน 2-3 ครั้งแรกเนี่ยก็จะใช้ LC กัน LC เนี่ยจะมีกำหนดทุกอย่างเลยว่าโอเคต้องวางสินค้าแบบไหนคือผู้ซื้อจะกำหนดมาทุกอย่างเลยว่าต้องวางสินค้าห้ามโดนแดดนู่นนี่นั่นทุกอย่างจะกำหนดมาทั้งหมดและเอกสารที่เราจะออกว่าเราส่งไปเอกสารที่ฝั่งขนส่งของเราเนี่ยจะออกไปอย่างฝั่งบริษัทเรือต่างๆเนี่ยก็ต้องออกมาให้ตรงกับเงื่อนไขของลูกค้าแบงค์ถึงจะทำการจ่ายเงินให้อันนี้จะมีตัวกลางเข้ามาเกี่ยวและ Letter of Credit เนี่ยจะมีแบงค์เวลาวิธีของคร่าวๆนะวิธีคร่าวๆของ LC ก็คือผู้ซื้อเราที่เวียดนามก็จะไปบอกแบงค์ว่าแบงค์ของประเทศเขานะฮะว่าเราจะซื้อของจากบริษัทเนี้ยในประเทศไทยแบงค์ไหนที่คุณมีคอนแทรคด้วยอะไรอย่างนี้เขาก็จะมาบอกเราแล้วว่าโอเคเขาส่งผ่านแบงค์นี้ไปนะให้ไปติดต่อแบงค์นี้ฝั่งเราเนี่ยก็ต้องไปติดต่อแบงค์นี้เพื่อได้ว่าเอาเอกสารต่างๆมาเงื่อนไขต่างๆว่าโอเคเขาขอเงื่อนไขอะไรบ้างเรามาทำให้มันตรงส่งต้องภายในกี่วันนู่นนี่นั่นแล้วเราก็เราก็ไปติดต่อกับบริษัทขนส่งและเอาเอกสารตรงนั้นที่เราส่งไปแล้วเนี่ยมาให้แบงค์ทางเราเนี่ยแบงค์ที่ไทยเนี่ยก็จะแจ้งไปที่แบงค์ที่เวียดนามอีกทีว่าของส่งแล้วนะแล้วก็เรียกลูกค้าเรามารับเอกสารไปเพื่อไปออกของจากท่าเรือหรือที่ไหนก็ตามที่บริษัทขนส่งตกลงกันไว้เนี่ยเขาจะเอาเอกสารจากแบงค์เนี่ยพอจ่ายเงินเสร็จปั๊บเอาเอกสารไปเอาของออกมาแต่ถ้าไม่ได้เอาแล้วถ้าลูกค้าเราไม่มาจ่ายเงินแบงค์ล่ะทำยังไงอันนี้แบงค์จะเป็นคนรับรองฮะเท่ากับว่ายังไงเราก็ได้เงินถ้าเราส่งของไปตามเงื่อนไขนั้นแล้วเท่ากับว่ายังไงเราก็ได้รับเงินอยู่ดีเพราะว่าแบงค์ทางนู้นจะจ่ายให้เราส่วนแบงค์คอลเลกชันเนี่ยคืออะไรคือจะต่างกับ LC ตรงเนี้ยแบงค์ไม่ได้การันตีแต่เราทำผ่านแบงค์ไม่ได้การันตีว่าถ้าลูกค้าไม่จ่ายเงินแล้วเราจะได้เงินหรือแบงค์ไม่ได้การันตีว่าถ้าเงื่อนไขไม่ถูกทางนู้นก็ต้องจ่ายเงินอยู่ดีเพื่อที่รับของเพราะฉะนั้นอันนี้จะต่างกับ Letter of Credit ตรงที่แบงค์ไม่การันตีว่าเราจะได้รับเงินแล้วก็อันที่เป็นการที่ไม่ปลอดภัยที่สุดสำหรับฝั่งเราเนี่ยคือ Open Account ใช้สำหรับลูกค้าที่ค้าขายกันมานานมากๆแล้วอย่างเช่นค้าขายกันมาได้เกือบ2 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะใช้นี้ได้เป็นเครดิตเทอมอย่างเช่นเขาบอกว่าเขาสั่งสินค้าเรา 200,000 อีก30 วันจ่ายตามเทอมที่เรากำหนดก็เท่ากับว่าเขาสั่งสินค้าเรา 200,000 หรือว่าอาจจะระหว่าง30 วันนั้นเขาสั่งอีกเพิ่มอีก 200,000 ก็ค่อยจ่ายอีกทีก็หลัง30 วันนะฮะเป็นเครดิตเทอมที่เราตกลงกันไว้นี่คือคร่าวๆของ Method of Payment นะฮะจริงๆมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอยู่ข้างในเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับ Method of Payment อันนี้คือเป็น
ประสบการณ์ที่ผมจะมาแชร์แล้วว่าเฮ้ยผมไปยังไงอยู่ๆผมเข้าไปหาเจอพวกที่ผมไปดีลมาเนี่ยได้ยังไงก็คือว่าผมเริ่มจากการที่ไปเรียนคอร์สนั้นที่ผมบอกเสร็จแล้วมันก็เป็นคือเหมือนเป็นความรู้ทั่วไปสำหรับทุกคนนะฮะทุกคนสามารถรับไปได้ทั้งหมดก็ไปเราก็ต้องไปต่อยอดเอาเองอันนี้ผมทำยังไงผมไป business trip ครับของนิด้าทำร่วมกับ C อาเซียนสักอย่างองค์กรนั้นผมก็ไปโดยที่ไม่ได้คิดว่าจะได้ลูกค้ากลับมาหรอกผมก็ไปเพราะว่าเวลาเราไป business trip เนี่ยถือว่าเราเหมือนไปดูรวมๆของประเทศนั้นๆมากกว่าเพราะว่ามันก็จะมีลูกค้า business trip เนี่ยก็จะมีหลายๆธุรกิจเขาก็คงไม่ได้เจาะจงของเราอันนี้เป็นที่ผมไปเจอวันสุดท้ายพอดีแล้วผมเอากลับมาดีลต่อเองตอนแรกผมก็ส่งเมลไปหาเขาหลายรอบมากเขาก็ไม่ตอบผมก็รู้สึกว่ามันก็คงเขาเป็นบริษัทใหญ่มากเขาขายโฟโมสขายตาหมีขายมิตรผลอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็เลยไม่คิดว่าเขาน่าจะไม่สนใจเราแต่ทริคที่ผมได้เนี่ยก็คือผมโทรไปฮะพอผมเริ่มส่งเดือน2 เดือนผมรู้สึกเมลเขาก็ไม่ตอบทำไงโทรไปเขารับฮะเขาบอกว่าอ้าวทำไมเพิ่งมาติดต่อวันนั้นเพิ่งเจอกันตั้งนานแล้วประมาณหลังจากผมไปบิสเนสทริปได้ประมาณ 3-4 เดือนฮะกว่าผมจะโทรหาเขาจนพอผมโทรไปอ่ะหลังจากนั้นประมาณ3 อาทิตย์เองฮะผมก็ได้ส่งของแล้วผมก็เป็นคนที่ชอบไปดูผมชอบไปดูเองให้เห็นกับตาว่าของเรามันขึ้นเรือไปยังไงผมขับออกจากบ้านตี 5เลยแล้วก็ไปดูว่าของเราอ่ะมันถูกส่งยังไงถูกลงเรือยังไงดูจนถึงประมาณบ่ายโมงบ่ายสองฮะกว่าเขาจะลงเสร็จก็รู้สึกว่าภูมิใจกับล็อตแรกของเราอันนี้เพิ่งปีที่แล้วผมทำของที่บ้านมาได้ประมาณ1 ปี 10 เดือนเองอันนี้แล้วผมก็ไปออกบูธกับเขาเวลาเรามีดิสทริบิวเตอร์เนี่ยเขาจะชวนให้เราไปออกบูธขายปลีกขายดีมากๆฮะที่นู่นเขาจะค่อนข้างพอเป็นงานไทยแล้วเนี่ยงานที่เป็นสินค้าไทยเนี่ยคนจะเดินเยอะมากๆแล้วก็ซื้อกันแบบยกกล่องยกลังกันไปเลยขายดีมากๆฮะที่นู่นที่ผมรู้สึกได้ก็คือเขาจะชอบอะไรที่มีให้ชิมให้กินให้ลองดูเงี้ยผงซักฟอกเขายังต้องใส่กล่องไว้กล่องพลาสติกเล็กๆฮะเขาก็จับดมกันฮะผมว่าโอ้โหน้ำปลาผมฮะที่เห็นเนี่ยใส่แก้วไว้เขาต้องลองชิมน้ำปลาผมฮะเนี่ยที่เห็นใส่แก้วไว้เนี่ยผมก็งงเหมือนกันเขาก็ดมๆแล้วเขาก็กระดกเลยน้ำปลาแต่ที่นู่นเขาบอกว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ฮะน้ำตาลยังต้องใส่น้ำตาลมิตรผลนะฮะก็ยังต้องใส่กล่องแล้วเขาก็หยิบชิมกันเลยมันก็ค่อนข้างแปลกแต่ก็น่ารักดีฮะเป็นประสบการณ์ที่มาแชร์กันนี่ผมว่าไปขายก็ขายดีเลยครับเวลาขายปลีกอย่างนี้ผมก็ไปตรวจตลาดด้วยไปถามเจ๊ไปถามเฮียว่าเอ้ยเป็นไงของผมขายได้ไหมเวลาเราทำแล้วเราควรจะไปติดตามหรือจะไป business trip ก็ตามเนี่ยเราควรจะไปก่อนสัก2 วันเพื่อไปศึกษาตลาดไปใช้ชีวิตแบบคนโลคอลว่าเขากินกันแบบไหนเราควรจะไปศึกษากันว่าของเราควรจะไปขายที่ตลาดไหนที่เขากินกันราคาที่เราไปสืบเนี่ยง่ายๆนะฮะถ้าเราจะตั้งราคาขายที่ประเทศต่างๆเนี่ยเราก็ไปดูว่าคู่แข่งเราอะสินค้าแบบเราเนี่ยขายเท่าไหร่แล้วเราก็ขายเท่าเขาฮะเพราะว่าเขาขายกันอยู่เราก็รู้ราคาแล้วที่ผมจะไปอย่างโฮจิมินห์เงี้ยผมจะไปโฮจิมินห์ผมก็โทรไปขอคอนแทคมาแล้วผมก็ติดต่อเขาว่ามีอะไรแนะนำไหมผมจะไปเปิดบูธที่ผมได้กลับมาก็คือลิสต์ของ importer ทั้งหลายของเครื่องปรุงอาหารหรือขนมนมเนยทั้งหมดเขาจะให้ผมมามีอยู่ประมาณ100 กว่าฮะผมก็ส่งเมลหวานไปเลยว่าผมจะไปเปิดบูธวันนี้ที่นี่นะมารับแซมเปิลผมได้นะผมมาออกบูธครั้งแรกที่นี่ผมอยากจะมี importer ที่นี่ผมกำลังหาอยู่อะไรเงี้ยเราก็ส่งเมลหวานไปเลยใครจะอ่านไม่อ่านก็แล้วแต่ฮะแต่เหมือนเราได้ทำเราก็ได้หวานไปก็ฟีดแบ็กดีฮะตอนไปออกบูธเนี่ยก็จะมีคนมาติดต่อเราว่าเอ้ยเนี่ยเขามาจากเนี่ยเมลที่คุณส่งมานู่นนี่นั่นเราก็จริงๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราส่งให้ใครบ้างแต่เราก็ต้อนรับเขาอย่างดีมีแซมเปิลให้นู่นนี่นั่นแล้วก็ต้องเตรียมตัวขายปลีกดีๆฮะเวลาไปออกบูธพวกนี้แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมจะฝากไว้เลยเนี่ยก็คือว่าเวลาที่เรามีดิสทริบิวเตอร์แล้วหรือว่ามีลูกค้าแล้วเนี่ยเราควรจะทรีตเขาอย่างดีหรือจะเป็นซัพพลายเออร์เรายังไม่ได้เป็นลูกค้ากันก็ตามวันหนึ่งเนี่ยสมมติเนี่ยอย่างเมื่อวานผมก็ส่งรถไปรับเขามาที่โรงงานพาไปกินข้าวนู่นนี่นั่นทั้งที่ยังไม่เป็นลูกค้ากันเลยแต่ตรงนี้ที่เราเสียไปประมาณ 4-5,000 บาทเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับวันข้างหน้าถ้าเราจะเป็นลูกค้ากันหรือจะไม่ได้เป็นก็ตามมันเป็นเหมือนการลงทุนมาร์เก็ตติ้งเรานั่นแหละวันนี้เขาอาจจะยังไม่อยากซื้อของเราแต่วันหนึ่งถ้าเขาอยากซื้อของเราเขาต้องนึกถึงเราเป็นคนแรกเราต้องทำให้เขาประทับใจมากกว่าเนี่ยฮะสิ่งที่อยากฝากไว้นะฮะก็คือว่าถ้าเราอยากประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็ต้องออกไปเราต้องเริ่มด้วยกันที่ออกไปก่อนอยู่ในประเทศเราไม่มีทางได้ส่งออกหรอกครับบินไปเลยไปดู
ไปเห็นก่อนผมพยายามไปให้หลาย ๆ ที่เข้าไว้ เพื่อให้เห็นหลาย ๆ อย่างเวลาเราไปต่างประเทศเนี่ยเวลาผมไปนะฮะแนะนำเลยก็คือว่าเราควรจะไปไหนบ้างเวลาเราไปเลยอะเพื่อศึกษาวัฒนธรรมเขาเนี่ยเราควรจะไปพิพิธภัณฑ์ไปสวนสาธารณะไปร้านอาหารไปร้านกาแฟไปคุยกับคนเขาฮะเจอใครไม่รู้จักเราก็คุยคนฝรั่งเราก็ไปนั่งคุยเล่นนะฮะไปคุยเลยผับตอนคืนไปบาร์เราก็ไปนั่งคุยฮะเราก็จะได้มุมมองของคนในประเทศนั้น ๆ แล้วเราจะเข้าใจประเทศเขามากขึ้น ก่อนที่เราจะไปทำธุรกิจเนี่ยเราควรจะเข้าใจประเทศนั้น ๆ มาก ๆ เลย เราถึงจะรู้ว่าเนเจอร์จริง ๆ ของเขาเป็นคนยังไง เราจะติดต่อเขาเนี่ยเราต้องเข้าหายังไงเนาะมันจะเป็นการที่เป็นประโยชน์กับการทำธุรกิจของเรา